วัย 25 กำลังเดินอยู่บนทางเดินชายป่าเพื่อจะกลับบ้านหลังจากไปช่วยงานแต่งของเพื่อนในกลุ่มที่ต่างหมู่บ้าน เขาเดินมากับเต้เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันซึ่งเป็นพวกปากดีพูดไม่ค่อยจะคิดบ้าเอ้ยแม่งทำไมทางกลับบ้านกูต้องผ่านป่านี้ด้วยวะเนี่ยพงบ่นอุบพลางมองเข้าไปในความมืดสลัวในป่าอย่างไม่ชอบใจแต่เต้กลับหัวเราะร่วนพลางเอามือปัดไล่แมลงที่บินวนอยู่ในอากาศเหนือหัว มึงดูกลัวในพงปอดว่ะ ไม่ใช่นะปอดพ่อมึงสิกูแค่ไม่ชอบเดินในที่มืดๆเว้ยพงพูดแก้ตัวแต่สีหน้าก็ยังคงดูเครียด มึงโตมากับป่านี้ทั้งชีวิตยังไม่ชินอีกเหรอวะเต้หันมองหน้าพงด้วยแววตาล้อเลียนแต่ดูเหมือนพงจะไม่มีอารมณ์เล่นด้วยไม่รู้ดิมึงได้ยินเรื่องที่ไอ้ชาติมันเล่าเมื่อกลางวันปะล่ะเรื่องผีปากแดงนะเมื่อพูดเรื่องนี้ขึ้นมากลับกลายเป็นพงนั่นแหละที่หวาดระแวงเสียเองเต้หัวเราะสายหน้าอย่างไม่เชื่อถือ อย่าบอกนะว่ามึงเชื่อที่มันเล่านะ ผมไม่ได้ตอบอะไรเขามองเข้าไปในป่าสองข้างทางอย่างไม่สบายใจเต้ถอนใจก่อนจะบ่นดังๆเหมือนจงใจแกล้งยั่ว ผีเหี้ยอะไรวะฟังดูยังกับพรีเซนเตอร์ขายลิปสติก พูดจบเต้ก็หัวเราะอีกแต่เป็นหัวเราะที่เครียดขึ้นมานิดหน่อยขณะที่ปัดแมลงที่ยังบินอยู่ เสียงกระแอมหนักๆดังขึ้นจากข้างหลังพวกเขาทำเอาพงสะดุ้งยงทั้งคู่หันขวับไปมองทันทีลุงก้อนพวกเขาอุทานออกมาราวกับนัดกันไว้ลุงก้อนชายวัยย่าง60ยืนพิงต้นไม้ใหญ่ข้างทางสะพายปืนแก๊ปเสียด้วยลักษณะคล้ายกับจะพึ่งไปล่าสัตว์มาหัวเราะไปเถอะไอเต้ถ้าเอ็งเจอของจริงขึ้นมาจากหัวเราะไม่ออกลุงก่อนพูดเสียงแหบต่ำตาจ้องมองอยู่ที่พื้นดินแทบจะตลอดเวลามือรูดสายสะพายปืนขึ้นลงช้าๆลุงโผล่มาออนไหนเนี่ยแล้วลุงพูดเรื่องอะไรอะเต้ถามสีหน้าประหลาดใจลุงก้อนไม่ได้ตอบทันทีแต่แกค่อยๆเลื่อนสายตาขึ้นมาอย่างช้าๆจ้องหน้าเต้ขับแม่งผีปากแดงมันไม่ใช่คนมันไม่มีเสียงร้องมันไม่พูดมันมีแต่เสียงปีกและมันจะตามกลิ่นเลือดของคนอย่างเองแกพูดเสียงต่ำลงกว่าเดิมอีก2 ระดับทำเอาพงหน้าเสียมองรอบตัวอย่างหวาดระแวงรู้สึกเย็นสันหลังวาบแล้วลุงเคยเจอมันเหรอเขาถามเสียงแหบเลื่อนสายตาไปมองหน้าลุงก้อนที่ยังจ้องหน้าเต้เหมือนจะสะกดวิญญาณให้เลิกขนองปากตอนข้าอายุเท่าพวกเองข้าเห็นมันตามเพื่อนข้ามามันตามกลิ่นคาวเลือดจากแผลถูกน้ำเกี่ยวพวกมันมากันเป็นฝูงโชคดีที่เขาวิ่งหนีจนล้มกลิ้งลงเนินถึงรอดมาได้แต่เพื่อนข้าคนนั้นไม่รอดลุงก้อนเล่าน้ำเสียงเย็นหลังจากนั้นข้าก็พาพวกชาวบ้านตามไปเจอศพเพื่อนข้ามันไม่มีเลือดเหลือเลยสักหยดแต่ที่ปากมันเป็นสีแดงฉานเหมือนเพิ่งดูดเลือดสดๆมาคำบอกเล่านั้นทำให้เต้สะอึกและชักกลัวขึ้นมาจริงเหรอลุงนี่ลุงไม่ได้หลอกให้ผมกลัวใช่ไหมเต้พูดตะกุกตะกักเริ่มจะระแวงเช่นเดียวกับพงเสียแล้วปากดีเมื่อครู่หายวับไปกับตาลุงก้อนหัวเราะพลางดึงมวลยาเส้นที่เหน็บหูมาจุดไฟสูดควันแล้วพ่นออกมาโดยไม่ตอบคำถามของเต้เราถ้าเจอมันเราต้องทำไงล่ะลุงพงถามเสียงตื่นลุงก้อนตวัดสายตาขึ้นมองพงพร้อมกับสูดควันยาเส้นอีกคำก่อนจะตอบ ถ้าพวกเองได้กลิ่นขาวๆ
เหมือนเลือดโชยมาโดยไม่มีต้นตอถ้ามีแมลงมาบินวนเหนือหัวพวกเองตลอดเวลานั่นแหละพวกเองต้องหนีวิ่งหนีให้เร็วและไกลที่สุดก่อนที่มันจะตัดสินใจเลือกพวกเองความมืดสลัวเริ่มคลี่ตัวลงปกคลุมผืนป่าเสียงลมแผ่วพัดยอดไม้สู้ซ่าเบาๆแต่ทว่าเสียงแมลงป่าที่ควรจะมีกับเงียบกริบผิดวิสัยของป่าปกติลุงก้อนหันไปมองความมืดหลังต้นไม้แกขมวดคิ้วมุ่นจ้องมองเข้าไปที่ต้นไม้ต้นนั้นแล้วดวงตาของแกก็เบิกกว้างขึ้นชะงักกับคำพูดของลุงกรเงยหน้าช้าๆขึ้นมองอากาศเหนือหัวอะไรกันเนี่ยเป็นชี้อะไรของมึงอะไอ้เต้องที่สังเกตเห็นสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ของเต้ทักขึ้นด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างกันนักเมื่อเขาได้ยินเสียงปีกแมลงวันตัวโตบินชวัดเฉวียนอยู่เหนือหัวเต้เริ่มตัวสั่นพูดด้วยเสียงแหบแห้งมันบินอยู่บนหัวกูมันกำลังเลือกเหยื่อเสียงแหบกร้าของลุงก้อนดังมาทันใดนั้นเสียงปีกแมลงวันตัวนั้นก็หยุดนิ่งกลางอากาศเหมือนส่งสัญญาณบางอย่างพงกับเต้มองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนกสุดขีดเสียงบางอย่างดังขึ้นมันเคลื่อนที่จากความมืดสลัวของป่าตรงเข้ามาทางพวกเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะมีเสียงปีกมากมายของฝูงแมลงวันพึ่งมาเป็นพายุจากรอบทิศมันมาแล้วมาเป็นฝูงเลยเว้ยแต่แหกปากสุดเสียงด้วยความตื่นตระหนกก็วิ่งสิโว้ยอย่าให้มันก่อตัวเด็ดขาดนะเสียงลุงก้อนตะโกนตามหลังมาแดงหรือผีแมลงวันดูดเลือดคือหนึ่งในตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานกันในป่าลึกของไทยโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ติดเขาหรือพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงมันไม่ใช่แมลงธรรมดาแต่มันคือวิญญาณร้ายที่อาศัยร่างแมลงวันชนิดหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยว่ากันว่ามันเกิดจากวิญญาณของคนที่ตายอย่างทรมานเช่นถูกทิ้งให้ตายในป่าหรือเสียชีวิตเพราะถูกดูดเลือดจากพิธีกรรมบางอย่างลักษณะเด่นของผีชนิดนี้คือมันจะเลือกเหยื่อที่อ่อนแอหรือมีกลิ่นเลือดที่มันถูกใจมันจะบินวนอยู่เหนือหัวหรือแอบเกาะตามผิวหนังในเวลาพลบค่ำและเมื่อมันเลือกเหยื่อได้แล้วมันก็จะส่งสัญญาณให้ฝูงของมันจู่โจมเหยื่อทันทีเหยื่อจะถูกพวกมันใช้ปากเจาะและดูดกินเลือดทั้งเป็นจนกว่าเลือดหยดสุดท้ายจะแห้งเหือดไปศพของเหยื่อจะแห้งจนหนังติดกระดูกแต่ที่ริมฝีปากจะมีรอยแดงจัดเหมือนมีใครเอาลิปสติกสีแดงเลือดมาทาเอาไว้อย่าหัวเราะเยาะผีโดยเฉพาะผีที่คุณยังไม่เคยเจอถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับแบบนี้กดติดตามไว้เลยเพราะในสนธยาอาถรรพ์อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ